ใส่หัวไม่ดีตกน้ำหัวมันได้ไล่สายหัวลืมกลับบ้านแล้วเก็บเลยครับมีของเมื่อวานฝนตกสายก็จะหนืดนะครับเป็นเรื่องปกติไม่ได้ตีเกียร์สายโอเคไกลขึ้นเรื่อยแล้วตัวไหมเรือใหญ่ครับ3 โมงเช้าแล้วเรือใหญ่น้ำหนักมากกว่าก็ตีได้ไกลกว่าครับตีได้พุ่งกว่าดูครับอ้าวหลุดกัดจ้อครับตัวแรกโอ้ยไม่รู้อ่ะมีปลากันแล้วเผลอยกเลยไม่ได้ตวัดครับโอ้ยไซส์2 ขีดแล้วตัวนี้โอ้ยเสียดายยกขึ้นเลยครับลืมตวัดกัดตอนยกพอดีเป็นไรไปเจอกันไหม
ไว้ก่อนได้เปรียบแต้มแรกครับโอ้หลุดหรือเปล่าไม่หลุดครับแต่เล็กตัวเล็กก็แต้มแรกครับแห้งมันนึกว่าหลุดไม่หลุดเลยคงไม่ยืนฟ้าอย่างวันนี้แดดร้อนขนาดนี้เก็บกันเลยครับแต้มแรกแห้งมันตัวนี้ใบเรือสีทองครับกบยางตัวนี้เป็นบล็อกเล็กครับสีสะท้อนแสงครับตัวเก็บครับหนึ่งแต้มแต้มเร็วนะก็พลาดไปสองครับโอเคพลาดไปสองแต้มแรกกว่าจะได้แต่ตัวที่เดินลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์ครับตัวแรกที่ประเดิมครับตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้ไอ้แล้วก็มีรู้จะมีปลากัดก็งัดขึ้นเฉยๆครับลืมวัดปลาเล็กๆแต่พอได้เดี๋ยวอาศัยตีค่อยๆลากปลาดูว่าแถวนี้มีปลาไหม
มีสักตัวไหมครับลองดูเผื่อได้เพิ่มตรงนี้ล่ะมีสักตุ้มให้หน่อย